วันนี้จะพาไปดูมหกรรมใต้อื่นไปเห็นปะฝั่งนี้ไม่ค่อยเห็นแสงไฟแล้วก็ไม่ค่อยเสียงดังเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งนี้เห็นแสงไฟปะอันนั้นแสงไฟของไปใต้อื่นแล้วก็ได้ยินเสียงปะ